สวัสดีครับวิดีโอนี้เป็นการนำเสนอวิธีการฟิก IP ให้กับกล้อง Visa Cam ทุกรุ่นที่เชื่อมต่อเน็ตเวิร์กนะครับเป็นการฟิกเพื่อที่จะใช้กับเครื่องบันทึก NVR นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องบันทึก NVR ก็ไม่ต้องฟิกก็ได้เขาเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ก็เห็นในมือถือแล้วนะครับกรณีที่เราไม่ได้ฟิกเนี่ยเราเตอร์จะจ่าย IP วนไปนะครับทำให้กล้อง IP เปลี่ยนเครื่องบันทึก NVR เราจะมองไม่เจอกล้องตัวเดิมนะครับเราสามารถเริ่มฟิกได้ง่ายๆคือให้คุณทำในคอมนะครับทางค่ายผู้ผลิตกล้อง Visa Cam เขาทำซอฟต์แวร์ตัวนี้มาให้ก็ต้องบอกว่ามาจากค่ายเขาโดยตรงเลยนะครับเราสามารถดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้โดยค้นหาใน Google นะครับคำว่า Visa Cam วัก Camera วัก Finder แบบนี้เลยนะครับค้นหามาคุณจะเจอลิงก์ที่เป็น iPhone นะครับเป็น Official ซอฟต์แวร์ของเขาปกติเราก็ดาวน์โหลด iPhone for PC อยู่แล้วในนี้นะครับกดเข้าไปเลยคุณจะเข้ามาเว็บหน้านี้นะครับก็จะมีซอฟต์แวร์หลายตัวให้ดาวน์โหลดปกติผมใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ iPhone for Windows ตัวนี้นะครับเราจะใช้ Camera Finder สำหรับการฟิก IP ให้คุณดาวน์โหลด Camera Finder ตัวนี้มานะครับหลังจากดาวน์โหลดมาแล้วคุณจะได้ไฟล์นี้ขึ้นมาเป็นไฟล์ exe เลยนะครับไม่ต้องติดตั้งนะดับเบิลคลิกใช้งานเลยเขาจะถามเรื่องของการรันนะครับให้ run as admin ด้วยนะหรือคุณจะแบบนี้ก็ได้ครับคลิกขวา run as admin แบบนี้ก็ได้นะครับพอคุณ run as admin คุณจะได้หน้าตาแบบนี้มานะครับหน้าตาแบบนี้ก็เป็นหน้าตาของแอป IP Camera Finder นะครับให้เลือกการ์ดแลนที่คุณเชื่อมต่ออยู่ปกติถ้าเป็นโน้ตบุ๊กอาจจะเป็น Wi-Fi นะครับถ้าเป็น PC ก็อาจจะเป็นการ์ดแลนสักใบหนึ่งแต่พวก VMware พวก Realtek พวกนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับส่วนใหญ่ก็ Ethernet Connection ตัวนี้ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi กับเราเตอร์ผมก็ใช้ตัวนี้เขาก็จะค้นหาในเน็ตเวิร์กที่เป็น IP วงของการ์ด Wi-Fi นะครับก็เจอกล้องทั้งหมด4ตัวที่เป็นยี่ห้อของเขาเขาจะมีวิธีหาครับเป็น MAC address เป็นกลุ่มของ MAC address ของเขาเองนะครับจะเห็นลิสต์ของกล้องเป็นแบบนี้ที่อยู่ในเน็ตเวิร์กเดียวกันกับ Wi-Fi ที่คุณเลือกด้านบนตัวนี้นะครับผมจะฟิก IP ของกล้องที่เป็นคอนโด C41 ตัวนี้ ห้ามกดที่นี่นะครับห้ามกดที่หน้าจอนี้ที่เห็นอยู่นะมันจะมีปุ่ม apply นะครับกดไปแล้วพังมีโอกาสพังสูงมากนะครับเนื่องจากว่าเป็นการฟอร์สบังคับเปลี่ยน IP ที่นี่เนี่ยถ้าคุณจะกดเป็นฟิก IP แบบเนี้ยไม่ได้นะครับพังนะตรงนี้เขาเป็นข้อมูลที่โชว์ขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับจะมีสมาร์ทอัปเกรดอะไรพวกเนี้ยมีโอกาสพังสูงมากในการฟิก IP ผมแนะนำนะครับให้ Open Web Base ขึ้นมาแบบนี้กด Open นะครับให้ใส่ User เป็นแอดมินนะครับเหมือนกับที่อยู่ใน NVR เลยแล้วก็ Enter ครับเขาจะเข้ามาในหน้าจอที่เป็นแบบนี้นะครับส่วน Password ไม่ต้องเซฟก็ได้เราเข้ามาแบบนี้ทุกครั้งแต่ว่าปกติแล้วถ้าฟิก IP ไปแล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำนะครับให้โน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับว่าการฟิก IP แบบนี้คือฟิก IP ที่กล้องไปเลยนะครับไม่ว่ากล้องเราจะได้ IP เบอร์อะไรเราก็จะใช้ IP นั้นเป็น IP ของกล้องต่อไปถ้ามีการจ่ายจากเราเตอร์มาซ้ำเขาจะข้ามไปเองเราเตอร์จะข้าม IP นี้ไปเองเพราะ IP ชนกันนะครับเป็นการมองข้ามเราเตอร์ไม่ต้องสนใจเราเอาอุปกรณ์มาแล้วก็ฟิก IP ทับลงไปเลยนะครับแต่วิธีผมที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ว่าฟิก IP ที่เราเตอร์เป็นการจ่ายแบบถูกต้องแบบนั้นดีกว่าจ่าย IP ให้แบบถาวรไปเลยนะครับแต่ถามว่าแล้วฟิกแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ก็ได้นะครับเหมือนเราเอาคอมพิวเตอร์มาแล้วฟิก IP ที่การ์ดแลนแล้วไปใช้ในวงแลนนั่นแหละจะซ้ำซ้อนกับใครก็ไม่สนใจนะครับเดี๋ยวคนอื่นก็จะเปลี่ยนไปเองคนอื่นจะหลบเราไปเองแบบนั้นก็ได้วิธีที่กำลังทำให้ดูนี้ก็คือเป็นวิธีนั้นนะครับให้มาที่รูป Firefox นะครับอันที่2นะคุณจะเห็นกล้องปัจจุบันนะครับแล้วก็สามารถควบคุมได้ผ่านเว็บไซต์แบบนี้เลยให้มาที่ปุ่มรูปประแจกับรูปไขควงนะครับจะเป็นการเข้ามาตั้งค่าเหมือนกรณีที่เราตั้งค่าเราเตอร์บ้านนั่นเองนะครับมาที่ Network ครับจริงๆเมนูอื่นๆพวกเนี้ยคุณสามารถมาปรับตั้งได้แต่ว่าการปรับตั้งแบบเนี้ยมันอันตรายนะครับต้องเตรียมดีๆแล้วก็ระวังดีๆด้วยนะครับให้มั่นใจก่อนค่อยปรับ เข้ามาที่ Basic Network Setting ครับ หลังจากนั้นคุณจะเห็นปุ่มที่ติ๊กอยู่นะ
เป็น obtain IP from DHCP server ก็ติ๊กออกครับก็จะเป็น IP แบบนี้ซึ่งมันก็คือ IP ปัจจุบันที่กล้องได้นั่นแหละส่วนผมเนี่ยฟิกเรียบร้อยแล้วที่เราเตอร์นะครับแต่ผมก็จะ submit แล้วก็เซฟทับลงไปอีกนะครับเราก็ submit ไปเลยกล้องกำลังรีบูตนะครับปล่อยเขารีบูตไปสักหน่อยประมาณ30วิเดี๋ยวก็จะกลับมาหน้านี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับวิธีนี้จะเป็นวิธีที่ผู้ผลิตเขาทำมาให้เป็นการฟิกผ่านเว็บการตั้งค่าของกล้องนั่นเองปกติกล้องทุกรุ่นจะมีเว็บตั้งค่าอยู่แล้วนะครับเขาเปิดช่องให้แต่ว่าปกติแล้วเขาก็ไม่ได้ประกาศออกมานะเขาทำเป็นแอปออกมาเพื่อความปลอดภัยสังเกตว่าจะให้ใส่ username กับ password ด้วยนะครับมันเป็นหลักการเดียวกันกับที่เครื่องบันทึก NVR วิ่งเข้ามาเอาวิดีโอนั่นเองนะครับระหว่างนี้ให้สังเกตในแอป iPhone ไปด้วยนะครับแอป iPhone ก็จะเห็นวิดีโอปกติแล้วกล้องมาแล้วนะครับกล้องก็จะมีการสายไปสายมาหมุนจนนิ่งนะครับในแอป iPhone นิ่งก็แสดงว่าเรียบร้อยแล้วคุณก็มากดที่รูป Firefox ไอคอนที่2เหมือนเดิมตัวนี้นะครับกดที่ Sign In นะก็จะกลับมาหน้าจอเดิมนะครับเราเข้ามาใหม่มาดูว่า Network เป็นยังไงนะครับ Basic Network โอเคเนี่ยครับก็จะเป็นการฟิกแล้วเราฟิก IP ให้กับกล้องไปเลยนะครับคราวนี้ก็กล้องก็จะลอยอยู่ในเน็ตเวิร์กของเราฟิก IP เป็นเบอร์นี้ถ้าเกิดมีการจ่าย IP จากเราเตอร์มาซ้ำซ้อนเดี๋ยวเขาจะหลบข้ามไปเองนะครับอันนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ก็ได้ส่วนอื่นๆ Wi-Fi setting อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นของกล้องนะครับเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้แต่ปกติแล้วเขาจะจัดการให้เองอยู่แล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจนะพวกเนี้ยบางทีอาจจะทำให้เซฟไปแล้วerrorซึ่งคุณก็ต้องไปกดปุ่ม reset หรือจิ้ม rule reset นะครับสามารถทำได้ถ้าเกิดมีปัญหาตรงนี้ก็จิ้ม rule reset ได้เลยผมทำแล้วพังผมก็จิ้ม rule reset นะครับถามว่าทำไมอยากให้ใช้เมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเวลาที่คุณกดพวกเนี้ยห้ามเปลี่ยนตรงนี้เป็นฟิก IP แล้วเซฟนะพังนะครับผมทำมาแล้วนะอันนี้ต้องเตือนไว้ด้วยนะครับก็ทดสอบหลายๆวิธีพอเจอแล้วก็จะได้เอามาแนะนำนะครับถ้าเกิดใครต้องการจะเปลี่ยนก็กดเข้ามาตรงนี้แล้วก็ Open นะครับเขาก็จะเข้ามาเว็บตั้งค่าก็เข้าไปตรงนี้จากนั้นก็เข้ามาที่ Network มาที่เซตแบบนี้เรียบร้อยดีนะครับถ้าเกิดใครมีคำถามก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามเพิ่มให้กรณีที่มันerrorหรือวิธีแก้ไขเบื้องต้นสำหรับคนที่ทำแล้วพังนะครับสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ